นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งอาการ Reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะฮะอาการท่านซีรีส์เรื่องเฟื่องนครนะครับผม City of the Star EP ที่7นะครับผมเขาเป็นแฟนกันแล้วเนาะแล้วความหวานมันต้องจุกอกมากๆเลยนะฮะดูเรื่องนี้ทีไรก็อมยิ้มทุกทีแล้วนอกจอนี่คืออะไรกันก่อนนะฮะ2คนนี้นะครับผมน้องจ๊อบกับน้องพอชนี่คือแบบเธอมันหวานกันเกินหน้าเกินตามันจะอะไรกันขนาดนั้นมันจะแบบโอ้นี่คนอื่นเขาอิจฉากันไปหมดแล้วเนี่ยเวลาเห็นเขาเล่นแบบเล่นคลุงเล่นลงคลิปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแบบมีคลิปหนึ่งเป็นไวรัลด้วยนะที่เขาเต้นจึกแล้วดึงเข้ามานี่คือไวรัลเลยนะอ่ะจินนอกจอไม่พอนะครับผมเรามาจิ้นในจอกันต่อดีกว่ากับเฟื่องนคร EP ที่7นะครับว่า EP นี้จะเป็นยังไงนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะฮะทาง Star Hunter Entertainment แล้วก็ทางไอฉีอีที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับเฟื่องนคร EP ที่7ครับผมขอโทษที่อาทิตย์นี้มาช้าด้วยเพราะว่าไปต่างประเทศมานะครับเพิ่งกลับมาไปดูกันเลยดีกว่ากับ EP ที่7เฟื่องนครที่พี่กลับมาร้องเพลงได้แบบนี้ทั้งหมดนี้เป็นเพราะนาวีนะตื่นมาบนเตียงปะเนี่ยต้อมก่อนเขาแบบมีอะไรกันก่อนไม่ใช่หรอขอบคุณนะครับมีย้อนว่ะมีย้อนนาวีที่รักจะให้ดูอีกรอบเหรอเขาจะให้ดูอีกรอบเหรอผมภูมิใจในตัวพี่นะครับที่รักได้ดูหนังซ้ำแหละ
ดูหนังซ้ำเขาเรียกว่าหนังเต็มเรื่องรอบก่อนเขาตัดชุบๆไงนี่ได้ดูหนังเต็มเรื่องตายแล้วจะไม่ตัดเลยนี่มันหนังเต็มเรื่องหุ่นจ๊อบก็คือออกกำลังกายเขาทั้งโลกแล้วอะเอาดีไปแล้วรีบด้วยครับพี่รีบด้วยแผงนะกี่นาทีเนี่ยฉากเนี้ยตายแล้วโอ้โหเก่งกล้ามอกอีกละมุนเนาะละเมียดด้วยอ่ะเขาก็ช่างโรแมนติกเนาะมาลงโรยกีบกุหลาบเอาไว้ให้เรียบร้อยก่อนนี่กะว่าคืนนี้จะเผด็จศึกว่างั้นนะถึงมาโรยกีบกุหลาบรอจุดเทียนรออย่างงี้คือคิดว่าได้แน่ๆคืนนี้คิดว่าน้องเขายอมแน่ๆอย่างงี้ก็ยอมละแต่ยาวมากฉันตัดไม่ถูกเลยตายหายใจหายคอ เรื่องไม่คาดฝันที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของคุณคือเรื่องอะไรของพ่อแม่ผมคือเรื่องที่พวกเขามีผมเพราะพวกเขาพยายามมีลูกกันมาหลายปีมากๆส่วนผมพวกคุณต้องคิดว่าการที่ผมลืมตาตื่นขึ้นมาเจอดาราตัวร้ายอย่างเฟื่องนครนอนอยู่ข้างๆคือเรื่องไม่คาดฝันที่สุดในชีวิตของผมใช่ไหมอะไรกว่าล่ะจ๊ะอะไรกว่าล่ะจ๊ะ
Morning ครับ มีออกจากบ้านมาแม่รู้ไหมเนี่ย วันนี้ไม่นอนบ้านเนี่ยแม่รู้ไหม แล้วนี่ตื่นมาทำอะไรแต่เช้าเนี่ย ผมตื่นมาเช็คกับเพื่อนที่เซนทยาครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู คนนี้ครับ ทอมกับเจจิลาที่ผมพูดถึง ดูสนิทกันดีนะ ใช่ครับ ตอนอยู่ที่นั่นอะเมาด้วยกันโคตรบ่อย อุ๊ย อุ๊ย คือผมได้ยินอะไรมา แล้วแบบว่าผมอยากเห็น บางครั้ง ผมก็อยากจะดึงหัวตัวเอง ที่ตอนนั้นไม่มีความสามารถในการคิดหาคำแก้ตัวที่ดีกว่านี้ได้ สดชื่น ไอ้เฟื่อง ไอ้เฟื่อง เฟื่องโว้ย ตื่นได้แล้วโว้ย กลม รีบตามพี่ลงมาข้างล่างนะ ผมยอมรับ ว่าเรื่องนี้ทำให้ผมไม่สบายใจ แต่มันก็ยังไม่ใช่เรื่องที่ไม่คาดฝันที่สุดในชีวิตของผมหรอกนะ อะอะไรไม่คาดฝันกว่าอีกนี่ลูก บอกมาสิ เสียน้ำมาใช่ไหม เนี่ยน้องเขาอาย ไอเด็กข้างบ้าน ก็มีอยู่คนเดียว นี่เฟื่อง นี่เองห้ามเมียพาใครเข้ามาเนี่ย แล้วตัวเองพาน้องมาตอกที่บ้านเนี่ยนะฮะ เฮีย บ้านเนี่ยบ้านผม เงินก็เงินผมซื้อ ผมทำอะไรก็ได้ปะไอ้พวกขออาศัยอยู่เนี่ยนะ เงียบไปเลย ทำเป็นพูดฮะ นี่ แอบคุยกับน้ำส้มรับหลังเฮียแล้วเนี่ยยังมาลำลึกพวกคุณอีกเหรอฮะ ไอ้คนที่ใส่ไม่ดีหืม นี่เฮียรู้เดี๋ยวว่าผมคุยกับน้ำส้มอ่ะ รู้ดิวะว้าวแต่ไม่ต้องห่วงนะ พอดีว่าคนแบบเฮียเนี่ย คนดี ของแบบนี้เนี่ยเฮียไม่โกรธหรอกว้ายเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเฮียกับน้ำส้มอ่ะ ดีกันแล้ว นี่เดี๋ยวนะนี่เฮียไปทำอีท่าไหนเนี่ย สายชู ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล ถ้าโทรมาแล้วไม่พูด จะบอกมันนะคะ แล้วเฮียไปรู้ได้ไงว่าน้ำส้มเขาทำงานที่ไหน เฮียก็ต้องใช้สุดยอดคอนเนคชันของเฮียเนี่ยเฮียฟังจากเสียงเอา ก็รู้ว่าน้ำส้มเนี่ยน่าจะอยู่ที่ผับที่ไหนสักแห่ง เฮียก็ใช้วิชานักท่องราตรีของเฮียเนี่ยถามเพื่อนเฮียที่เป็นเจ้าของผับทุกที่ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูรีบไปค่ะ เฮีย น้ำส้ม น้ำส้ม เอ้าก่อกูคิดว่ามึงมาไม่ทันเจอน้องเขาแล้วเนี่ย น้ำส้มจะรีบไปไหน เห็นแม่น้องโทรมาบอกไม่สบายอ่ะ ก็เลยลางานกลับไปก่อน เป็นพระเอกช่วยแม่เขา พี่คะไปหมู่บ้านสมกรไหมคะ ไม่ไปครับ ไปเติมการดครับ ไม่ไปเหรอคะ ครับผมครับผม ก็เลยไปช่วยเขายามดีลำบากนี่แหละใจเราแพ้กันตรงเนี้ยแหละ เวลาลำบากหรือมีคนมาอย่างเงี้ย น้ำส้ม เดี๋ยวเฮียไปส่งนะ ไปกับเฮียเร็ว ไปเถอะนะหนูรีบอยู่ไม่ใช่เหรอ ขึ้นมาเถอะ ก็ได้ค่ะเฮีย แม่ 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 คุณแม่ คุณแม่ครับ คุณแม่
เอาคะแนนไปเลย10 เต็ม 10 น้ำส้ม อ้าวเฮีย ยังไม่กลับเหรอคะ แม่เป็นไงบ้างคะ หมอบอกว่า แม่ความดันต่ำอะก็เลยเป็นลม แต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว หมอก็เลยให้แม่นอนดูอาการคืนนึงอะค่ะ แล้วหนูจะกลับบ้านเหรอคะ ใช่ค่ะ พอดีว่าหมอเขาไม่ให้เฝ้าอะ งั้นเฮียไปส่งนะ ไม่ต้องหรอกเฮีย แค่นี้หนูก็รบกวนเฮียมากพอแล้ว งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ งั้นถ้าหนูถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวหนูโทรหานะคะ ค่ะ กลับบ้านดีๆนะคะ เห็นไหมคนเรามันได้คะแนนสงสารกันตอนนี้แหละ แล้วไง เจอกันแล้วไงต่อ เฟื่องรู้ป่ะ เฮียเนี่ย ไม่เคยตั้งใจรออะไรมากเท่านี้มาก่อนในชีวิตเลย ฮัลโหล เฮีย เราคุยกันแค่คืนนี้นะ ได้สิ แต่เฮียขอคุยยันเช้าเลยนะ เฮียสัญญาเลยว่าถ้าเช้าแล้วเนี่ยเฮียจะรีบวางเลย ถึงเช้าเลยเหรอคะ ก็หนูให้เฮียแค่คืนนี้นี่ แล้วคุยกับเฮียแบบนี้ แฟนไม่ว่าเหรอ ไม่มี หนูยังไม่มีแฟนค่ะ หลอกถามชัด ทำไมอ่ะ หนูไม่อยากไปทำร้ายชีวิตใครเขาอีกอะ นี่หนูคิดแบบนั้นมาตลอดเลยเหรอ ไม่เอาสิ ไม่โทษตัวเองนะ ตอนที่เฮียกับหนูคบกัน หนูไม่เคยทำร้ายเฮียเลยนะ จะมีก็แต่ตอนที่หนูบอกเลิกเฮียเท่านั้นแหละ หนูร้องไห้เหรอ อย่าร้องไห้เลยนะไหนหนูบอกเองไงว่า หนูจะเข้มแข็ง หนูจะเป็นผู้ชายของครอบครัวไง ยิ้มให้เฮียดูหน่อยได้ไหม ยิ้มแล้วใช่ไหม ดีแล้ว 6 โมงเช้า คุยกันเช้าจริง เช้าแล้วนะเฮีย แบบนี้นี่เฮียต้องวางแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วจะเป็นไปได้ไหมถ้าพรุ่งนี้เฮียขอโทรมาฟังอีกอะ ก็ได้ค่ะเฮีย งั้นก็มอร์นิ่งนะคะ มอร์นิ่งนะคะเฮีย ค่ะ งั้นก็แค่นี้นะคะ ก็ดีแล้วเฮีย กลับมาคุยกันคราวนี้นะ เฮียก็ทำตัวดีๆละ รู้แล้วเว้ย อ้าว น้องกลม ไปยืนทำอะไรตรงนั้น มานี่สิ มาเร็ว เป็นไงบ้างอะได้เฟื่องเป็นเมียในสนุกไหม เฮีย อ้าวทำไมอะเฮียก็อยากรู้ดิว่าเฟื่องนครตัวจริงเนี่ยนะ จะเป็นเมียที่เด็ด เหมือนที่แฟนคลับเขาเอาไปแต่งฟิกกันไหม หาว่าไงน้อง ๆคน กลม ที่เป็นผัวเหรอ ไม่ตอบ ไม่เป็นไรนะ งั้นเฮียไปดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวเฮียทำไมรีบไปเนี่ย อ้าวเจ้าเฮียหน้าด้านอยู่ทำไมนะจ๊ะ ข้าวใหม่ประมาณแบบนี้เนี่ยนะ สงสัยได้ต่อกันยังมืดอีกวันหนึ่งหยุดเลยนะของแฟนคลับนะ ไม่ต้องไล่ เดี๋ยวเฮียไปเอง เอ้า
นี่น้องคม เต็มที่เลยนะ แต่เฮียขอไว้โซฟาเฮียน่ะเฮียห่วงอย่าเลอะนะเออแล้วก็เกรงใจข้างบ้านเขาด้วยนะ เข้าใจไหมอุ้ยแต่บ้านข้างๆเนี่ยเป็นบ้านน้องกลมไม่งั้นเต็มที่ แค่เกรงใจคุณแม่เขาหน่อยเข้าใจปะ นี่บอกแม่อย่างว่ามานอนเนี่ย เอาใหญ่เลยกลมจะกินอะไรอ่ะ แต่พี่ทำให้ มีให้เลือกระหว่างไข่ดาวกับไข่เจียว ฉันอยากดูไข่เจียว ไข่เจียวแล้วกันครับ แต่ใช้เนยทอดนะ อะรอดูซิว่าไข่เจียวมันจะหวานแค่ไหนเนี่ยอย่าเผลออย่าทำเป็นไข่หวานแล้วนะ โอ้โห น่ากินจังเลยนะครับ เล็กไปปะเนี่ย ไข่เจียวเนี่ย อ้าว แล้วของพี่อะครับ ของพี่เนี่ยต้องกินอันนี้ เติมโปรตีนทุกมื้อ ครับ นี่ไข่เจียวทำมาแค่นี้ด่านะเอาจริงๆก็จิ๋วหลิวมากกินไม่อิ่ม พี่เฟื่อง แล้วเรื่องคลิปอะครับ จับคนร้ายได้ไหม จับไม่ได้อะสิ แล้วโรงแรมก็ไม่รับผิดชอบอะไรด้วยนะ ทุกวันเนี้ยเวลาพี่ไปไหนมาไหนเนี่ย พี่กับเฮียเนี่ยต้องพกอุปกรณ์ตรวจจับกล้องแอบถ่าย กลายเป็นคนจิตตกไปเลยอะ ลำบากแย่เลยนะครับ ตอนแรกอะพี่รู้สึกเฟลมากเลยนะ เวลาไปกองถ่ายไหนเนี่ย คนก็จะมองหน้า แล้วก็ทำหน้าแปลกๆ พี่นี่ไม่รู้เลยว่าต้องทำหน้ายังไง แต่จริงๆมันก็เป็นคลิปที่ไม่ได้มีอะไรเลยนะไม่รู้จะฮือฮาอะไรกันนักหนา ใช่ครับ ผมก็งง ตอนแรกอะเพื่อนผมว่าคลิปพี่อะอย่างเด็ด แต่พอผมไปดูจริงๆอะมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เมื่อคืนเด็ดกว่าอีก ไม่มีอะไรจริงเหรอ นี่แสดงว่านาวีของพี่เนี่ย อยากเห็นของพี่มานานแล้วใช่ไหม เห็นไหมบอกแล้ว ว่าเมื่อคืนเด็ดกว่า ไข่เละละไข่เละละไข่เจียวเนี่ย ฉันอยากสั่งไข่เจียวเลยได้อย่างนี้บ้าง พี่เฟื่องครับ ผมกินข้าวอยู่ ก็กินไปสิ อันนี้เป็นอะไร ของแถมกินของแถมไข่เจียวเหรอ โอเค ผมไม่กินแล้ว กินอย่างอื่นดีกว่า อิ่มกว่าเยอะ โปรตีนเลยเนี่ย พี่อยากให้ผมทำให้พี่บ้างไหม อุ๊ย จะลุกพี่เหรอ ลุกขึ้นไปนั่งหรือเปล่า ผมชอบลุกหรือเปล่า เปล่าครับ ผมไม่ได้เป็นลูก ไม่เอาจริงๆสิ
ระหว่างผมกับพี่อ่ะ พี่ก็น่าจะเป็นลุกมากกว่านะครับ บอกพี่ได้นะ พี่โอเค โอ้ยชอบจังเลยอ่ะ เปิดกว้าง เอาจริงๆนะ พี่เป็นอะไรก็ได้ ขอแค่ให้เป็นคนเนี้ย งั้นผมเป็นรับ แล้วพี่เป็นลุกอ่ะ ดีแล้ว ผมชอบ เก็บปะไข่เจียวเก็บปะมันกินไงก็ไม่อิ่มหรอกมันเล็กปะกินอย่างอื่นดีกว่า โปรตีน โปรตีน พรุ่งนี้กินไข่เจียว สุดท้าย พูดเลย เรื่องที่พี่เฟื่องจับได้ว่าผมแอบดูคลิปเขา พี่เฟื่องเขายืนยันว่าไม่ได้โกรธผม เขาบอกว่า ผมเห็นของเขามาเยอะกว่าในคลิปอีก แต่เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่คาดคิดที่สุดของผมหรอกนะ สั่งไข่เจียวได้อะไรเนี่ย โอ้ตาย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 ได้ข่าวว่ากินไข่เจียวอยู่ ตาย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 มือเรามันซนนะหนู ไปบนห้องกัน ไปทุกหมดนะครับ แต่เฮียไม่เคยล็อกประตู ถุงห้องเฮียมี ไปเอาห้องเฮียก็ได้ ถ้าถุงหมด มันคงมีแค่กล่องเดียวแหละมันคืนมันคงใช้ไปสัก2 อันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องแบบหมดอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้ไปกี่ทีนะ กล่องนึงมี2 อัน ขอบคุณค่ะ ครับส้มใช่ไหมครับ ใช่ค่ะน้ำส้มเองค่ะ น้ำส้มใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ กาแฟได้แล้วครับ อ๋อ ขอบคุณค่ะ นี่ให้เขานอนให้เขากินกาแฟ เธอ เป็นฉันก็นี่ว่าอีกแล้วเนี่ย แซน เดี๋ยวไปกระซิบนะ บอกเจ้าของแบรนด์สินค้าใหญ่ๆอะว่าเฟื่องกำลังจะได้งานใหญ่ เผื่อเขาจะจ้างน้องเฟื่องเป็นพรีเซนเตอร์ เป็นอะไร เรารอถามน้องเฟื่องก่อนดีไหมคะแม่ ว่าน้องเฟื่องอยากรับหรือเปล่า ใครๆก็อยากเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งนั้นทำไมต้องรอถามหืม เฟื่องกอไปสวัสดีคุณลีหน่อยสิ ได้สิครับ ไปอ่ะ ฮะ คุณลีใจน้องเฟื่องเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วน้องกรล่ะคะ ดีมากเลยเหินห่าวลู คื ก องี้ค่ะ ค่ะ คุณลีบอกว่าน้องเฟื่องเนี่ยเป็นคนเฟรนลี่ค่ะ ฮาเฟลลี่ฮะ อบอุ่น ฮะอบอุ่น แล้วก็จริงใจค่ะ จริงใจด้วยฮะ คุณลีเนี่ยตั้งใจจะปั้นน้องเฟื่องให้เป็นซุปตาดังไม่แพ้เกาหลีเลยนะคะ ฮะ
ด้วยความยินดีเลยค่ะอุ้ยบุญหล่นทับลูกแม่แล้ว มีข้อแม้ข้อเดียวเลยค่ะ ค่ะ น้องเฟื่องห้ามมีแฟนเด็ดขาด หนูว่าแม่รอคุยกับน้องเฟื่องเองดีกว่าค่ะ เป็นอะไรมีอะไรพูดมาค่ะ น้องเฟื่องมีแฟนแล้วค่ะ ก็แค่นั้นพูดแต่อ้ำอึ้งฮะน้องเฟื่องมีแฟน ตายแล้วว่าโดนสกัดเขาอย่างนี้แน่เลยอ่ะ เกือบไปแล้วนะ ทำไมเหรอครับ ยังจะถามอีกแซน จะทำอะไรผมแล้วครับ ลอยเลยเหรอ ไม่พี่แซน อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ มีอะไรกันหรอครับ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะคืองี้ แม่แค่อยากจะคุยกับเราเฉยๆว่า เมื่อไหร่เราจะกลับอเมริกาจ๊ะฮะ ทำไมหรอครับ คืองี้แม่จะได้วางแผนไงให้คนมาดูแลพี่เฟื่องเหมือนที่เราดูแล หาคนมาประกบจะได้เทคแคร์พี่เฟื่อง เรากลับเมื่อไหร่คะ อ๋อ ก็ประมาณ1 เดือนครับ ประมาณ1 เดือน แล้วเมื่อไหร่จะกลับมาคะ ยังไม่มีกำหนดการครับ ยังไม่มีกำหนดการอ้าวแล้วเรื่องของเรากับพี่เฟื่องจะยังไงคะ ฮะ เรื่องของผมกับพี่เฟื่อง ใช่จ้ะ แม่กับพี่แซนรู้เรื่องแล้วค่ะ เรื่องอะไรครับ ก็เรื่องที่เราคบกันไงคะ ไม่ต้องตกใจเนาะนอกจากแม่2 คนมีใครรู้อีกคะ ก็เพื่อนผมอะครับ กี่คน เฮ้ย3 คนครับ 3 คน3 คนเลยเหรอ มีอะไรเหรอครับแม่อ้อย อ่ะแม่พูดตรงๆแล้วกัน ตอนเนี้ยทางต่างประเทศน่ะสนใจและโฟกัสพี่เฟื่องมาก และจะปั้นพี่เฟื่องโกอินเตอร์ให้เป็นเจ้าชายแห่งภาคพื้นเอเชีย เหมือนกับกงยูเลย จริงเหรอครับ ใช่ค่ะ แต่ แต่อะไรครับ เขาห้ามมีแฟนค่ะ เขาซีเรียสและจริงจังเรื่องการมีแฟนของศิลปินเขามาก และแม่ก็ดันไปบอกเขาว่าพี่เฟื่องน่ะยังไม่มีแฟนและไม่คิดจะมีแฟนด้วย เพราะว่าพี่เฟื่องน่ะรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงาน แล้วตอนเนี้ยแม่ก็มารู้ว่าเรากับพี่เฟื่องอะคบกัน แล้วอาจารย์แม่อะกลับไปบอกเขากลับไปกลับมากลับไปกลับมาธุรกิจมันทำแบบนั้นไม่ได้ลูก มันจะเกิดความเสียหาย เจ้าชายแห่งภาคพื้นเอเชียนะโกอินเตอร์เลยนะ เหมือนเราไปขวาโอกาสเขาเนาะ ทีนี้น้องกรมเข้าใจหรือยังคะ ว่าทำไมแม่อ้อยถึงไม่อยากให้มีใครรู้ เรื่องน้องเฟื่องกับน้องกรม ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะพี่เฟื่องกับผม เพิ่งจะคบกัน เรายังไม่ได้คิดจริงจังกันหรอก แต่ดูเหมือนว่า อันนี้เรื่องเซอร์ไพรส์สุด พี่เฟื่องจะไม่ได้คิดเหมือนผม พี่เฟื่องพาผมมาที่นี่ทำไมครับ กรมหิวหรือยัง นิดหน่อยครับ นั่นไง คุณแม่พี่ แม่ พี่พาผมมาหาแม่พี่ทำไมไม่บอกก่อน บอกก่อนก็ไม่เซอร์ไพรส์สิครับ เซอร์ไพรส์อะไร คุณแม่ครับ สวัสดีครับ คุณแม่ครับ นี่น้องกรมครับ แฟนผมเองครับ กรม สวัสดีครับ แม่ครับ แล้วตอนนี้แม่ได้คุยกับพี่เลินหรือยังครับ เรื่องที่พี่เลินเขากำลังจะหย่าครับ เฟื่อง เอาไว้ค่อยคุยกัน ทำไมอะครับแม่ น้องกรมนี่เป็นแฟนผมเองครับเขารู้ได้ทุกเรื่องเลยนะครับ แม่ว่าแม่กลับก่อนดีกว่า เดี๋ยวสิครับ ทำไมไม่ต้องรีบกลับขนาดนี้ด้วยอะครับ พี่เฟื่องครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ แม่ว่าเฟื่องทำไม่ถูก ผมทำอะไรครับ เฟื่องไม่ควรพูดเรื่องในครอบครัวเราให้คนอื่นรู้ ถ้าเลิกกัน เขาไปบอกคนอื่น แล้วก็ไปบอกต่อว่าพี่ชายเราเป็นไง ผมจะไม่เลิกกับน้องนะครับ แล้วถึงถ้าเลิกจริงๆ เนี่ย ผมก็มั่นใจครับ
ว่ากรมเขาไม่ใช่คนแบบนั้น รู้จักกันมานานหรือยัง ถึงมั่นใจว่าดี ความสัมพันธ์แบบเฟื่อง มันไม่มีอะไรแน่นอน ถ้าคิดจะคบกันแบบเล่นๆ แม่ไม่ว่า แต่อย่าเอาเขาเข้ามาเกี่ยวในชีวิตมากเกินไป เวลาเลิกกันมันจะมีปัญหา เฟื่องเองนั่นแหละ ที่จะเสียใจที่ไม่เชื่อแม่ เอ้าก็แสดงว่าแม่ไม่ได้มองว่า ผม เชื่อ จะ ใจ ทำให้ เพื่อน แม่ เล เห็ ย นเอง นะ นะครับ ว่าที่ผมคบกับน้องเนี่ย ไม่ได้คบกันเล่น พี่เฟื่องเขาจริงจังกว่าที่คิดเอาไว้มาก ถามว่าผมรู้สึกดี มันก็ดีอยู่หรอก แต่จะรู้สึกดีกว่านี้มาก ถ้าเราสองคน ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นี้ ชิมได้นะคะ ขอเปลี่ยนเป็นชิมไส้กรอกของน้องแทนได้ปะ หายังวะ แรงมากหน้าตบเดี๋ยวเจอพี่กระเทย โทษทีไม่ได้ตั้งใจอ่ะโสนนุ่มเลยเว้ย เฮีย เฮีย ริมวะเพื่อนริมเลยเหรอ เชื่ออย่าจอนเฮียอย่า ส้มปล่อยเฮียอย่างนี้เลยนะ แต่ถ้าเฮียไปทำเขาเฮียก็จะเดือดร้อนนะ ช่างแม่งดิ เฮียไม่สนหรอก แต่หนูสน หนูไม่อยากให้ชื่อเสียงของเฮียเสียหายเพราะหนูอีกแล้ว แต่มันทำน้ำส้มนะ จะให้เฮียปล่อยไปได้ยังไง เราก็หาวิธีจัดการอย่างอื่นก็ได้อะ ไม่ คนเร็วๆอย่างพวกมันเนี่ย เฮียต้องจัดการมันด้วยตัวเอง บอกว่าอย่าไง เต็มที่เฮียก็ออกจากวงการบันเทิง มันก็ดีเหมือนกัน ที่จะได้ทำอะไรที่อยากทำ เฮียจะไปไหนก็ไป อ่ะ หนูไม่เอาเฮียแล้ว ไม่เข้าใจอีกแล้ว เห็นไหม เขาทำเพื่อเราก็ไม่เข้าใจ กลับมาเป็นเหมือนเดิม ๆ กรมโอเคหรือเปล่าเนี่ยทำไมดูเงียบๆไปอย่าบอกนะว่ายังตกใจเรื่องคุณแม่พี่อยู่อะ พี่ไม่น่าพาผมไปเจอแม่พี่เลย ไม่ได้สิ พี่อะให้เกียรติแฟนพี่ เขาจะได้รู้ไงว่าพี่อะจริงจัง แล้วก็จริงใจกับเขามาก ตอนเขากลับไปอเมริกาเนี่ยนะ เขาจะได้ไม่ใจร้าย แล้วก็ขอเลิกกับพี่ไงรมไม่ต้องคิดมากนะ ครับ หรอครับ น้องเฟื่องได้ติดต่อเฮียกอบ้างไหมวันนี้ ไม่นะครับ พี่แซนมีอะไรหรือเปล่าครับ น้องกอมีถ่ายงาน แต่ตอนเนี้ยติดต่อไม่ได้เลย โทรหาก็ไม่รับสาย ทางกองจะกินหัวพี่อยู่แล้วเนี่ย ได้ยินเฮียบอกว่าจะกลับไปนอนคอนโดนะครับพี่แซน ตอนเนี้ยผมอยู่ใกล้คอนโดเฮียด้วย เดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ เนี่ยแหละคอนโดเฮีย ครับ นี่น่ะเหรอซ่องสาราแดงที่บรรดาแฟนคลับเฟื่องกอพูดถึง เนี่ย เพื่อนต้องช่วยเฮียด้วย เฮียไม่ไหวแล้ว ช่วยเฮียด้วยครับเพื่อนนะ เป็นไร เอาเหล้าให้เฮียหน่อย หมดแล้วเนี่ย กมอะ น้องเขากลับไปแล้ว คืนนี้ผมค้างกับเฮียนะ นี่พี่แซงเขาต้องไปบอกกองนะว่าเฮียป่วยหนักมากอะแล้วเดี๋ยวทางเราเนี่ยต้องจ่ายค่าชดเชยให้เขาด้วย โดนแม่อ้อยด่าหูฉีกแน่ ก็ควรอยู่หรอก เฮียได้กลับมาคุยกับน้ำส้มเนี่ย ผมก็คิดว่าเฮียจะไม่กลับมาเปิดซ่องแล้วสิ โถเฮีย ก็แทนที่จะอดทนให้มากกว่านี้ไหม เฮีย ถ้าเฮียไม่นึกถึงใครเนี่ยนะ
ก็นึกถึงแม่อ้อยไว้ เป็นแบบเนี้ยคนเขาจะด่าลามไปถึงแม่นะ สงสารแกเถอะ ปากดีไปเลยไอ้เฟื่อง ถ้าเองรู้เรื่องนี้นะ ดูซิว่าเองจะสงสารแม่อ้อยอยู่ไหม เรื่องอะไร ก็เรื่องที่แกกำลังพยายามทำให้เองไม่ได้คบกับไอ้กรมไง อะไรนะ เป็นไงอะสงสารแม่อ้อยอยู่ไหม แม่ครับ เรื่องสำคัญขนาดนี้เนี่ยทำไมแม่ไม่บอกผมก่อน ที่แม่ยังไม่บอกเฟื่องอ่ะ เพราะว่าแม่รอเอกสารจากทางนู้นให้ทุกอย่างเรียบร้อยก่อน เพราะว่าถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมา เฟื่องจะได้ไม่ต้องรอเกอร์ไงลูก ทางนั้นเนี่ยเขาไม่ให้ผมมีแฟนเหรอครับ ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ คือแม่ไปบอกเขาว่าเฟื่องน่ะ รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงาน เขาก็เลยเครซี่เฟื่องมาก แต่เนี่ยยังโชคดีนะ ที่เฟื่องกับกรมเพิ่งคบกัน แล้วก็ยังไม่ได้จริงจังอะไรกันมาก จริงจังครับ ผมคบกับน้องไม่ได้คบเล่นๆนะครับ แต่กรมเขาบอกแม่นะ ว่าไม่ได้จริงจัง เดี๋ยวนะฮะกรมบอกแม่แบบนั้นเหรอครับ เจ้าชายแห่งภาคพื้นเอเชียนะโกอินเตอร์เลยนะ ผมจะจัดการเรื่องนี้ให้แม่เองครับ ไม่ได้บอก ใช่จ้ะ บอกแค่ว่าจะจัดการ โอ้แม่นะตี ครับ ผมบอกแม่อ้อยไปแบบนั้น งั้นพี่จะบอกแม่อ้อย ให้ไปคุยกับเขาตรงๆเลย ว่าถ้าจะไม่ปั้นพี่ เพราะแค่พี่มีแฟนเนี่ย ก็ไม่เป็นไร พี่ขอเป็นนักแสดงในเมืองไทยแบบนี้ ต่อไปก็ได้ ไม่ได้ดิพี่ โอกาสแบบเนี้ยไม่ได้มาง่ายๆนะครับ แล้วบรรดาแฟนคลับของพี่อ่ะก็คงจะดีใจมากแน่ๆน้ององุ่นไงพี่ น้ององุ่นอ่ะ จะต้องดีใจมากๆ พี่จะต้องไปให้ถึงดวงดาวไงครับ แล้วกลมล่ะ พี่เฟื่อง เดี๋ยวผมก็ต้องกลับอเมริกาแล้ว แล้วพอพี่หมดสัญญา พี่ค่อยหาคนใหม่ก็ได้ พี่ไม่หา พี่ต้องการแค่กลมคนเดียว พี่เฟื่อง นี่เดี๋ยวนะ ทำไมกลมต้องหนักใจขนาดนี้ด้วยอ่ะ พี่ก็คิดว่า เราจะรู้สึกเหมือนกันซะอีก แต่เราเพิ่งรู้จักกันเองนะครับ พอเฟื่องไปทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างมันเร่ง จนน้องเขาตั้งตัวไม่ทัน เอาอย่างนี้นะ พี่จะให้เวลากลมไปคิด ว่ากลมรักพี่ต้องการพี่จริงๆหรือเปล่า แล้วถ้ากลมคิดเหมือนกันน่ะ เราค่อยมาหาทางออกด้วยกัน แต่ถ้ากลมแน่ใจแล้วว่ากลมไม่ได้ต้องการพี่ พี่ก็จะยอมปล่อยกลมไป ผมไม่เคยมีแฟน ไม่เคยมีความรัก ผมไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไง ผมถึงจะรู้ว่าความรู้สึกที่ผมมีให้พี่เฟื่อง มันเป็นความรัก และผมก็ต้องการที่จะอยู่กับเขาจริงๆ อีกลมทำอะไรอยู่ มันรู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวปัญหา คุณท่าทำงานที่อเมริกามาเหรอ มึงอย่าเพิ่งหลับ กูแบกมันขึ้นรถไม่ไหวหรอกนะ กลมไม่เป็นไรกลมให้ทูมันนอนเนี่ยแหละ แต่ว่ากลมกับคุณเดียได้ใช่ปะ ได้ กลมเป็นผู้จัดการของเฟื่องนครกลมต้องตามเขาไปทำงานทุกทีเลยปะ
ก็ไม่ต้องนะ เราจะไปเฉพาะวันที่พี่เฟื่องไม่มีเพื่อนไปอ่ะ กลมคือเพื่อนเราอ่ะ เคยเจอเฟื่องนครตัวจริง แล้วมันบอกว่าเขาหยิ่งมาก ขอถ่ายรูปก็ไม่ให้นะ เฟื่องนครเนี่ยนะ ไหนบอกว่าเขาเป็นคนที่เฟรนลี่กับแฟนคลับมาก ไอ้พวกดารานะ แม่ง ก็เฟกแบบนี้แหละ หลอกแฟนคลับไปวัน จริงมึง โดยเฉพาะแฟนคลับเฟื่องนครนะ บ้าบอชิป เฟื่องนครทำอะไรนะ ก็กรี๊ดไปหมดอ่ะ เราคลิปที่เขาโดนแอบถ่ายเนี่ย การละครหรือว่าเรื่องจริงวะ อ๋อ ถามได้ ตั้งกล้องอยู่แล้ว ไม่ พี่เฟื่องโดนแอบถ่ายจริง ๆ แบบนี้ต้องเปิดคลิปครับ เฮ้ย อย่าเลย เดี๋ยวส่ง ตัวยิ้มมาดูก่อน ได้มุมสล่อเลย โอ้โห ตั้งกล้องชัวร์ แง่ดิมึง ช่วงนั้นน่ะ นางยังไม่ค่อยดังเท่าตอนนี้ แต่พอคลิปหลุดปั๊บนะ ดังเลยจ้า มึงเชื่อไหมเดี๋ยวพอกระแสเขาเริ่มซานะ เดี๋ยวเขาก็เปิดโชว์ใหม่ เฟื่องนครอ่ะ กูว่าแม่งไม่ได้เป็นคนคิดบวกหรอก แล้วอะไรบวกครับ กูว่านะเป็นเล่นบวกแน่ เฮ้ย พอกันได้หรือยัง พวกมึงวิจารณ์พี่เฟื่องอ่ะ รู้จักเขาดีแล้วเหรอ เพราะสังคมอ่ะ มีคนแบบพวกมึงไง โซเชียลอ่ะ ก็เลยเต็มไปด้วยคอมเมนต์เหี้ยๆแบบนี้ กูจะบอกอะไรพวกมึงให้นะ ถ้าพวกมึงว่าเฟื่องนครเหี้ย พวกมึงอ่ะ ก็โคตรเหี้ยเหี้ยที่ไปตัดสินคนอื่นอ่ะ โดยที่ไม่รู้จักเขาแม้แต่นิดเดียว มึงใจเย็นก่อนเว้ย อ๋อแล้วเรื่องที่จะไปเมืองนอกอ่ะ อย่าเลย เดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิด เหมารวมว่าคนในประเทศเราอ่ะ มีแต่พวกสมองหมาปัญญาควาย แบบพวกมึง เลิศด่าได้แสบมาก ไม่ถูก ไม่งั้นจะด่าแท ไม่ต้อง น ชวนกูมาแล้วนะ เจอเพื่อนเฮี้ยๆแบบเนี้ย เสียเวลาชีวิตกู แม่งเอ้ย สะใจมากไม่งั้นจะด่าตอนท้ายแทนหมดเลยนะ ขอบคุณที่เพิ่มบทนี้ให้เฮ้ย ทำไมพวกเขาต้องมาต่อว่าพี่เฟื่องขนาดนี้ เขาได้เงินได้ทองเท่าไหร่ ถึงยอมเสียเวลาชีวิตมานั่งด่าดารา แถมยังพิมพ์ความคิดเห็นของตัวเอง ออกมาเป็นตุเป็นตะ เหมือนกับว่า พวกเขาเคยมาใกล้ชิดพี่เฟื่อง ไม่แปลกใจที่พี่เฟื่องจะพาตัวเองหนีออกไปจากโลกโซเชียล ขนาดผมไม่ใช่เจ้าตัว ผมยังรู้สึกแย่ แล้วถ้าเป็นพี่เฟื่องเอง เขาจะเจ็บปวดมากแค่ไหน ผมสงสารเขา อยากปลอบใจเขาจัง ว่าไงครับกรม ผมคิดถึงพี่ อะไร อยู่ๆก็หวานขึ้นมา ไม่ได้หรอ เป็นแฟนกันแล้วนี่ โอ้โห ฟังแล้วหายเหนื่อยเลยนะ อยากให้พูดแบบนี้ให้ฟังตลอดไปจัง ได้สิครับ ผมจะพูด ผมจะคอยอยู่ข้างๆพี่ จะพูดแต่คำดีๆให้พี่ฟังนะ พี่เฟื่อง จ้า ผมรักพี่นะ อีกครึ่งชั่วโมงเนี่ย ขอไม่ฟังผ่านโทรศัพท์นะ ครับ แล้วเจอกันนะ ว่าไง ไหนใครจะบอกรักพี่ เรื่องไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นในชีวิตของผมก็คือ การที่ผมได้รักเขาได้อย่างมากมาย ภายในเวลารวดเร็วขนาดนี้ พี่จะต้องรับงานนะครับ ผมอยากเห็นคนที่ผมรักไปได้ไกลมากที่สุด แล้วเรื่องของเราอ่ะ ผมไปอยู่อเมริกามันก็คือแยกตัวอยู่แล้ว เป็นเราจะยอมนะ
ผมตัดสินใจแล้ว เราจะแอบคบกัน ผมรักพี่นะครับ พี่ก็รักกรมนะ ไม่รู้ว่าโชคชะตาหรือเป็นเพราะใคร ที่ทำให้เราได้พบเจอ น้องหมียังละลายเลยล่ะ ตัวนิ่มเลยน้องหมี ได้มีเธอในทุกวันฉันไม่ขออะไรไปกว่านี้ขอแค่ใจของเราอยู่ตรงนี้ช่วงเวลาที่งดงามทุกเรื่องราวช่างสวยงามให้ใจเราเป็นของกันและกันเพราะชีวิตของฉันคือเธอในวันที่เราต้องไกลกลับได้ยินเสียง หมีแบนหมดแล้วลูก ของเธอและวันพรุ่งนี้ยังแสนไกลแต่ขอแค่เราใจของเราได้มีกันและกันช่วงชีวิตที่ได้มีเธอข้างๆกันได้มีเธอในทุกวันฉันไม่ขออะไรไปกว่านี้ขอแค่ใจของเราอยู่ตรงนี้ช่วงเวลาที่งดงามทุกเรื่องราวช่างสวยงาม ทำดีทำถึง พี่มีข่าวดี งานวันนี้ของพี่อะแคนเซิลหมดเลย พี่อยู่กับกรมได้ทั้งวันเลยนะ เอาไปหมดเลยแล้วกัน น้องกอมทำอะไรอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรครับ ไปก่อนนะครับ เห็นไหมล่ะ คนเขาเมาเรื่องเฟื่องกับกรมจนได้อะ ก็แค่แฟนคลับเขาจิ้นกัน ไม่เป็นไรหรอกมั้งคะแม่ เดี๋ยวซีนต่อไปที่จะต้องเข้ากับน้องชีสเค้กอะครับ น้องขอเป็นจูบจริงนะครับ พี่อะกลัวว่ากรมมาเห็นข่าวนี้ทีหลังเนี่ยจะไม่สบายใจหรือเปล่า แล้ว พี่ก็เลยว่าจะสาธิตวิธีการจูบในการแสดงให้กรมดูนะ โอเคอาทิตย์หน้าเราจะได้ดูจูบการละครเหรอฮะ โอ้ยอีพีนี้ตัดยากพูดเลยจริงๆนะฮะผมฉากสำคัญเยอะมากเหมือนจะไม่มีฉากสำคัญเยอะนะแต่ว่าฉากสำคัญเยอะมากเอาเป็นว่าด้วยความที่เราลงช้าเนาะเราคิดว่าคนอื่นเขาลงฉากแล้วซีนหมดแล้วแหละเดี๋ยวเราจะตัดฉากแล้วซีนน้อยลงแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าจะตัดฉากไหนบ้างแต่ที่แน่คือ EP นี้เนี่ยเขาพูดถึงความแบบพอสองคนได้เป็นแฟนกันนะครับมันก็จะเริ่มละมันเห็นอุปสรรคแล้วว่าปลายทางมันจะเป็นยังไงต่อไปมันก็เหมือนบททดสอบของความรักของคนทั่วไปแหละฮะเวลามีความรักมันก็จะมีอุปสรรคตามมาเสมอแล้วเราจะฝ่าฟันมันไปได้หรือเปล่ามันไม่ใช่ทุกคู่ที่มันจะราบรื่นเสมอไปมันต้องมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้เราได้ร่วมกันแก้ไขปัญหานะฮะอย่างในกรณีนี้เนี่ยก็คือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตัวของเฟื่องนครเนี่ยเขาค่อนข้างจะแบบจริงจังจริงใจเลยเขาก็มาเต็มที่มากๆกับความรักครั้งนี้นะฮะผมอยากจะเปิดให้ทุกคนรู้เลยกับคนที่สำคัญของเขาไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คนนู้นคนนี้ที่อยู่ใกล้ตัวเขาอะไรเงี้ยแม้แต่กระทั่งเพื่อนๆของกรมท่านะครับผมก็อยากจะเปิดตัวให้แบบเขารู้กันอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือบางทีความที่เขามีชื่อเสียงอยู่แล้วมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นเรานึกถึงคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงเรื่องแบบนี้มันคงจะง่ายกว่านี้เยอะนะครับผมแต่พอมันมีชื่อเสียงขึ้นมาเนี่ยเรื่องมันก็ถูกตั้งมาตั้งแต่ต้นเดี๋ยวอะไรที่เรากังวลกันมาตั้งแต่แรกว่าเนี่ยมันจะมีทั้งเรื่องของแฟนคลับเรื่องของงานอนาคตนะครับผมมีหลายๆอย่างเลยที่มันแบบว่าเป็นสิ่งที่มันอาจจะทำให้เป็นอุปสรรคต่อความรักที่มันเกิดขึ้นได้แล้วมันก็ทยอยไปทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างแต่ที่เราชอบที่สุดใน EP นี้ก็คือว่าเขามีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าความรักมันสำคัญพอที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นั่นคือการที่เรารู้ตัวได้ยังไงว่าเรารักคนตรงหน้าซึ่งเราชอบมากในการที่ให้เอาซีนนั้นเข้ามาในการที่ให้เป็นกรมท่าไปด่าเพื่อนๆของทูที่มาด่าตัวของเฟื่องนครแล้วรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่เหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะแต่มันเหมือนกับทำฉากนี้ฉากเดียวเหมือนได้ผลประโยชน์2เรื่องที่1คือ
เขาสามารถที่จะพูดประเด็นสำคัญคือเรื่องหนึ่งได้คือว่าทำไมคนทุกคนถึงนั่งวิจารณ์ดาราเหมือนเป็นเรื่องของตัวเองเหมือนเรารู้จักเขาทำไมต้องวิจารณ์หรือเสียดสีเขาทำไมต้องเอาเขาเป็นเรื่องสนุกหรือเอามาพูดคุยกันสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราเคยตั้งคำถามเหมือนกันนะครับผมว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นแต่ทั่วโลกก็จะมีอะไรแบบเนี้ยทั้งโลกมันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวหรือประเทศเราประเทศเดียวนะครับมันมีอยู่ทุกที่ทั่วโลกที่จะมีคนเมาส์คนวิจารณ์คนหยิบคนในสังคมมาพูดถึงมาเอามาเมาส์มอยกันในทางดีก็ได้ทางบวกก็ได้ชื่นชมหรือนินทาก็ได้เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบนี้ทุกที่แต่ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นทำไมเราถึงไม่คุยกันดีๆเพราะเราอย่าลืมนะครับว่าในเมื่อคนเราทุกคนมันมีความเป็นเทาๆในตัวเราสามารถที่จะมองแต่ละอย่างเป็นขาวเป็นดำได้ทุกอย่างอยู่ในการตัดสินใจของเราเราเป็นคนคิดเราเป็นคนพูดเราเป็นคนเห็นและตัดสินใจจากสิ่งที่เราเห็นเพราะฉะนั้นเราก็จะพูดในสิ่งที่เราคิดออกไปมันเลยออกมาไม่ได้ทั้งดำและขาวในเมื่อทุกคนไม่มีทางจะคิดเหมือนกันหมดมันเลยต้องมีการที่คนจะมองทุกอย่างเป็น2ด้านเสมอถามว่าเป็นข้อดีไหมการมองทุกอย่างเป็น2ด้านมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนั้นข้อดีของมันคืออะไรข้อดีคือเราสามารถเห็นทุกอย่างได้อย่างครบวงจรหรือครบทุกมุมมองนะฮะเพราะสมมติว่าเรามองในด้านขาวจนเกินไปเราอาจจะลืมมองด้านดำที่มันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นและมันเป็นอาจจะเป็นอันตรายในอนาคตก็ได้แต่ถ้าเรามองทุกอย่างมันดำจนเกินไปจนเราลืมมองความขาวของมันเลยเราอาจจะกลัวทุกอย่างจนไม่กล้าทำอะไรเลยก็ได้อันนั้นคือสิ่งที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะอยู่ในขาวและก็ดำแต่เพิ่นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอมันมาอยู่ในความคิดของคนนะครับผมเราต้องยอมรับก่อนว่ามันก็จะมีคนที่มองเรื่องนึงเป็นสีขาวแล้วมองเรื่องนึงเป็นสีดำแต่เพิ่นว่าเรื่องที่เขามองเป็นสีดำมันเป็นสิ่งที่เอาคนอื่นมาอยู่ในสิ่งที่เรากำลังพูดถึงซึ่งคุณกำลังวิจารณ์คนอื่นโดยที่คุณไม่รู้จริงแต่ใช้แค่ point of view หรือมุมมองของคุณในการตัดสินคนตรงหน้าเท่านั้นแต่ถ้าถามกลับมาว่าคนทุกคนตัดสินทุกอย่างตรงหน้าจากวินาทีแรกเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ต้องยอมรับว่าจริงนะฮะคุณบอกว่าคนนู้นสวยคนนี้หล่อคนนั้นแต่งตัวดูดีคนนี้ดูดีจังเลยเราไม่สามารถที่จะหลีกหนีสิ่งที่มันเป็นแบบภาวะภายนอกหรือว่าภาพที่มันอยู่ข้างนอกได้หรอฮะเพราะทุกคนน่ะบางทีตัดสินจากภาพโดยไม่รู้ตัวตัดสินโดยการใช้พาราดามหรือความคิดเบื้องลึกของเราตัดสินโดยที่ไม่รู้ตัวซึ่งมันเป็นแบบนั้นเสมอมาเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเลยที่จะหยุดคนเหล่านี้ได้แต่มันทำให้เราเห็นภาพอีกภาพหนึ่งคือซีรีส์พยายามจะทำให้เห็นว่าแล้วทำไมเราต้องเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นที่วิจารณ์เราถามว่าสิ่งนี้มันดูเลวร้ายไหมใช่มันเลวร้ายในสายตาของคนที่มองว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกกลับกันนะครับผมถ้าสมมุติว่าวันนี้กรมไม่ได้รู้จักนะครับผมตัวของเฟื่องนครดีพอหรือเป็นแค่คนที่เคยเห็นหน้าเฉยๆคิดว่ากรมจะอยู่ในวงสนทนานี้ไหมก็อาจจะไม่หรือเป็นก็ได้แต่ก็อาจจะไปทางไม่แล้วกันเพราะว่าด้วยความที่กรมเขาทำงานในเซนไดยาทุกๆอย่างที่เป็นโซเชียลมีเดียเขาต้องการความขาวสะอาดแต่อย่าลืมนะฮะว่าเวลาเขามองลงไปในเซนไดยาเขาจะเห็นเสมอว่ามีการวิจารณ์กันหรือพูดไม่ดีใส่กันเขาถึงต้องรีบลบออกฉะนั้นมันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่เขาจะเข้าไปร่วมวงในการที่จะเมาส์คนหนึ่งมันก็ถามว่ามันเป็นเรื่องผิดไหมมันก็ผิดถ้าคุณจะมองว่าผิดหรือมันจะมองว่าเป็นเรื่องสนุกมันก็เป็นเรื่องสนุกทีนี้ทำไมพี่แฮมถึงพูดแบบนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันไม่ดีหรอกครับเวลาเราเอาใครเป็นบุคคลที่3มาพูดถึงเพราะฉะนั้นเราต่างหากที่เป็นคนเลือกได้ว่าเราจะอยู่ในสังคมแบบนี้เลือกที่จะทำหรือที่จะไม่ทำและพี่จะไม่บอกนะครับว่าคุณไม่ทำคือคนที่เก่งและคนที่ต้องชื่นชมแต่พี่จะสนับสนุนมากกว่าว่าเราไม่ควรเอาเรื่องของคนที่อื่นที่ไม่ใช่เรื่องของเราโดยที่เรายังไม่รู้เอามาพูดให้เขาเสียหายอันเนี้ยคือสิ่งที่สำหรับเรารู้สึกว่ามันไม่ควรทำแต่หากว่ามันจะหลีกสิ่งนี้ได้ไหมมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะเลือกที่จะหนีจากคนกลุ่มแบบนี้หรือเราเลือกที่จะทนอยู่และฟังเขาต่อไปหรือเราเลือกที่จะไม่ฟังเลยและเดินออกมามันมีทางให้คุณเลือกหลายทางแต่กลับกันในมุมของตัวเฟื่องนครถามว่าเขาหลีกหนีสิ่งนี้ได้ไหมไม่มีทางหรอกครับคนเราทุกคนขนาดยังไม่ดังนะฮะคุณก็ถูกนินทาแล้วเพราะทุกๆอย่างมันเป็นธรรมชาติของมันคือมีคนชมมันก็ต้องมีคนนินทามันมีชื่อเสียงมันก็ต้องมีวันเสื่อมชื่อเสียงมันเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นปกติเราจะเข้าใจว่าเราควรจะเอาเวลาของเราหรือความคิดของเราไปโฟกัสเรื่องไหนถ้าเพื่อนๆของเราในกลุ่มของเราเขายังโฟกัสแต่เรื่องแบบนี้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมันก็เป็นสิ่งที่เขาอยากจะทำแล้วเราก็มองมันมีประโยชน์นึงที่กรมพูดนะว่าทำไมเขาต้องเอาเรื่องคนอื่นมาวิจารณ์ให้สนุกปากแบบนี้และชีวิตของพวกแก
จริงๆพวกแกเลวกว่าคนที่กำลังวิจารณ์อีกนะสิ่งที่พวกแกไม่ต้องไปทำแกไม่ต้องไปพูดในประเทศอื่นหรอกถ้าแกไปประเทศอื่นแกจะถูกหาเหมารวมเป็นคนไทยที่พูดปากเสียๆแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเขาว่าครบเลยแทนเราหมดแล้วแต่ถามว่ามันก็ตราบใดมันก็จะมีคนแบบนี้อยู่บนโลกเพราะฉะนั้นเราจะให้มันเป็นเหลือศูนย์มันไม่มีทางหรอกเราขอแค่สังคมมันเป็นสัก 90% 99% มันคงจะดีมากๆแล้วนะแต่ถ้าคนที่ถูกกระทำอย่างดาราอย่างเป็นเฟื่องนครอย่างเงี้ยมันไม่มีทางที่จะคาดหวังได้หรอกให้ทุกอย่างมันเป็นศูนย์นะครับผมไม่มีใครวิจารณ์เขาเลยมันก็ไม่เป็นมันก็ไม่ถูกเพราะไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามคำวิจารณ์มันจะสำคัญเสมอสำคัญยังไงคะต่อให้เฟื่องนครโดดเด่นแค่ไหนเป็นคนดีแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีคำวิจารณ์เลยหรือคำที่มาคอยดูถูกเขาเลยหรือว่าเขาเลยเนี่ยมันจะทำให้เขาเกิดขาดการพิสูจน์ตัวเองขาดกำลังพลังใจอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าฉันจะทำให้เธอดูเองว่าฉันดีแค่ไหนหรือฉันจะทำอะไรบางอย่างเพื่อรู้ว่าตัวฉันเองคืออะไรเพราะงั้นบางครั้งความดำหรือความอะไรแบบนี้ที่มันเข้ามาโดนกระทบตัวเราอ่ะมันไม่ได้ทำให้สำหรับบางคนมันทำให้เราเสียใจนะฮะทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกผิดกับตัวเองแต่ถ้าคุณมองมุมใหม่ว่าสิ่งนั้นมันคือทำให้เรารู้ว่าอ๋อมันทำให้เรารู้ว่าเราจะไม่คบหรือเราจะไม่เป็นแบบที่เขาพูดหรือเราจะทำในสิ่งที่เรารู้ว่าเราเป็นคนแบบไหนให้ดียิ่งขึ้นเราว่าอันนี้ต่างหากคือมุมสำคัญนะฮะในการมองเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราว่าในมุมของเฟื่องนครคุณหลีกหนีเหล่านี้ไม่พ้นหรอกแต่ในมุมของตัวกรมท่าคุณสามารถที่จะเลือกได้ว่าคุณจะอยู่ในสังคมแบบนี้หรือไม่อยู่ในสังคมแบบนี้งั้นสิ่งที่พี่แองก็จะบอกคือเรื่องเนี้ยมันสอนดีมากๆเลยในหลายๆแง่มุมซึ่งมันเป็นแง่มุมที่มันเป็นคำถามแหละของวงการบันเทิงว่าทำแบบนี้ทำไมทำแบบนี้แล้วได้อะไรบางทีเดี๋ยวนี้เขียนข่าวกันนะครับผมเป็นข่าวที่ไม่มีประโยชน์เลยบางทีทำไมเธอต้องบอกให้มันรู้เรื่องของคนอื่นเพื่ออะไรฉันจะเป็นต้องรู้ไหมเรื่องของเขาเพราะอะไรคือมันไม่ได้เกิดสาระประโยชน์อะไรกับเราเองเลยแต่สำหรับบางคนอาจจะเป็นสาระความบันเทิงของในชีวิตเขาก็ได้นะที่เขาต้องแบบคอยดูคนอื่นเหยียดหยามคนอื่นหรือดูถูกคนอื่นแต่อาจจะไม่ใช่สาระของเราเพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วไงว่าเราชอบหรือไม่ชอบเราควรจะเลือกในสิ่งที่เราชอบแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่เราชอบเท่านั้นแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่รู้สึกว่ามันมีคุณค่ากับเราดีกว่างั้นเราเลือกได้นะครับว่าจะเสพหรือไม่เสพอะไรโอเคทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยชอบที่เขายัดคอนเทนต์แบบนี้เข้ามาแล้วมันก็ตอบทุก EP เลยมันจะมีคอนเทนต์อะไรแบบนี้เข้ามาและเป็นเอามาเกี่ยวเอามาแบบ1อาจจะเป็นเน็บแนวสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคม2คือเอามาให้แง่คิดอะไรบางอย่างกับคนดูด้วยนะฮะให้รู้สึกว่าว่ะมันเป็นแบบนี้อยู่จริงๆมันมีคนแบบนี้อยู่จริงๆแล้วเราควรทำยังไงถ้าเราเป็นเฟื่องนครหรือเป็นกรมท่าตรงนี้คือสิ่งที่เราชอบในการที่เขาหยิบประเด็นขึ้นมาแล้วมันไม่ได้แค่นั้นมันมีประเด็นอื่นๆอีกเรื่องนี้พยายามจะเน้นเรื่องชื่อเสียงเป็นสำคัญเหมือนกันว่าเพื่อชื่อเสียงเรายอมทำทุกอย่างนะไม่มีแฟนก็ได้เพื่อชื่อเสียงเรายอมที่จะทิ้งคนรักของเราก็ได้เพื่อเขาได้มีชื่อเสียงที่ดีขึ้นเพื่อชื่อเสียงเรายินยอมที่จะเป็นคนที่เราเจ็บเป็นคนที่เราทุกข์แทนที่เราจะทำให้เขาเสียชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มนะครับผมหรือพี่กรน้ำส้มเขาเลือกที่จะแบบรู้สึกว่าถ้าการที่กรอยู่กับเขาทำให้กรเขาไม่มีโอกาสที่จะดังขึ้นเขาไม่อยู่กับกรดีกว่าเช่นเดียวกันนะฮะการที่ตัวของเฟื่องนครเนี่ยกำลังไปโกอินเตอร์เนาะถ้าสมมติกรมท่าทำให้พี่เฟื่องนครเขาแบบไม่มีอนาคตหรือไปฉุดรั้งอนาคตเขาก็ไม่อยากเป็นคนรู้สึกแบบนั้นยิ่งตอนที่พี่เฟื่องนครเอาตัวเขาไปพรีเซนต์กับแม่ว่าผมคบคนนี้นะและแม่เขาดูไม่ชอบเลยเขารู้สึกว่าการที่ลูกคบผู้ชายเป็นเรื่องเล่นๆไม่ได้เรื่องจริงจังหรอกอันนี้ก็คือสิ่งที่แม่กำลังดูถูกลูกเหมือนกันนะกำลังดูถูกความคิดของลูกความเชื่อของลูกบางครั้งบางสิ่งมันต้องให้ลูกของเราเรียนรู้เองแต่คนเป็นพ่อเป็นแม่หรือคนที่เป็นพี่เป็นน้องหรือคนที่อยู่ใกล้ตัวคือคนที่คอยอยู่ห่างๆและคอยที่จะช่วยเหลือเขาซัพพอร์ตเขาในยามที่เขาไปไม่ถูกทางมากกว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือในเมื่อแม่ได้จัดไปแล้วตัดสินไปแล้วว่าสิ่งที่ลูกกระทำอยู่มันไม่ถูกนั่นคือแม่กำลังเอาความคิดตัวเองไปตัดสินลูกนะฮะโดยที่ไม่เปิดโอกาสให้ลูกเป็นคนคิดเลยว่าถูกหรือไม่ถูกลูกได้เรียนรู้เลยมันเหมือนกับพ่อแม่กำลังตีกรอบเพราะพ่อแม่รู้ว่าแบบนี้ไม่เวิร์กหรอกฉันจะไม่เลือกและฉันจะไม่ให้ลูกได้เลือกด้วยโดยเราลืมไปว่าสมัยก่อนที่เราเกิดเรื่องอะไรมาหรือเราเป็นปัญหาอะไรมาเราเกิดจากการที่เราได้เรียนรู้เองนะแล้วเราได้จำแต่ถ้าคุณไม่ทำให้เขาได้เรียนรู้เองบางทีมันไม่ได้จำหรอกนะฮะว่ามันจะดีหรือไม่ดีเราไม่ได้หมายถึงว่าการที่คบกับเฟื่องนครแล้วก็กรมท่าเขาจะได้เลิกกันหรือสุดท้ายมันจะไปเป็นที่แม่เขาพูดนะแต่มันก็จะบอกว่าสิ่งที่แม่เขาพูดอาจจะไม่จริงก็ได้เขาควรให้โอกาสลูกก่อนในการให้ลูกเป็นคนตัดสินใจและแม่ก็ควรจะจริงใจมากพอในการที่จะโอบรับสิ่งที่ลูกเป็นการที่แม่พยายามจะบีบทุกอย่างและดันมันไปคงไม่ต่างกับพ่อเลยที่คอยกดดันลูกให้ลูกต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองเท่านั้นโดยที่ไม่ให้ลูกเลือกอย่างอื่นเลยแม้กระทั่งลูกร้องเพลงก็ไม่ให้ร้อง
รู้สึกว่าเป็นบ้านที่พ่อแม่กดดันลูกจนเกินไปต่างกับบ้านของตัวกรมท่าที่พ่อก็จะไม่ค่อยเปิดใจถูกปะแต่พ่อพยายามจะทำใจยอมรับได้แต่แม่ก็จะเปิดกว้างกว่าเราก็จะเห็นเลยว่าบุคลิกหรือนิสัยมันแตกต่างกันชัดเจนคนนึงมีความเป็น discipline คือแบบระเบียบวินัยมีความ strict ตื่นเช้าแล้วทำ1 2 3 4กับอีกคนนึงคือมีความแบบชีวิตอิสระความคิดแบบโลดแล่นเพราะฉะนั้นเขาก็ทำงานในด้านครีเอทีฟแบบไปอยู่ที่แบบเซนไดยาอยู่ในเมืองนอกอยู่ในสังคมอีกแบบหนึ่งเราจะเห็นว่าความคิดก็เป็นตัวกำหนดซึ่งการที่จะกำหนดอะไรแบบนี้มันเกิดจากพ่อแม่เราทั้งนั้นแหละเลยเป็นการกำหนดกรอบให้ลูกตั้งแต่เด็กจนลูกก็ติดสิ่งนั้นมากับตัวเองนะฮะนั้นต้องรอดูต่อไปว่าความสัมพันธ์ระหว่างแม่ของตัวเฟื่องนครกับตัวของกรมท่าเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะผมรู้สึกว่าเดี๋ยวคงมีปัญหาอีกแน่นอนเพราะเรื่องเนี่ยเขาแทบจะใส่ประเด็นดราม่าในวงการบันเทิงไทยเนี่ยหรือวงการอื่นๆด้วยซ้ำเนี่ยเอามาใส่อยู่ในแต่ละ EP ได้อย่างแบบถึงใจชอบมากเดี๋ยวรู้ว่า EP หน้าพูดอะไร EP หน้าเนี่ยคงจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการที่ว่าเมื่อคุณแอบชอบกันแอบรักกันแล้วสุดท้ายจะมีคนเริ่มเห็นเริ่มรู้ว่าคุณคบกันเนี่ยมันจะมีผลต่อเรื่องการงานคุณไหมในเมื่อคุณตัดสินใจที่คุณกำลังจะหลอกทุกคนแล้วนะว่าฉันไม่ได้มีแฟนฉันเป็นโสดมันจะพูดได้เต็มปากเหมือนเดิมไหมบางทีนี่คือสิ่งที่ยากของดาราเหมือนกันนะฮะเขาถึงเรียกว่าดาราคือ acting และคือการละครนะฮะเพราะเขาไม่สามารถจะเปิดเผยเรื่องส่วนตัวได้เยอะเท่ากับคนทั่วไปเพราะยิ่งเขาเปิดเผยมากเท่าไหร่มันอาจจะเป็นดาบสองคมในการทำร้ายเขาเท่านั้นนั่นแหละจะเป็นประเด็นต่อไปที่เขาหยิบเอามาเล่นใน EP หน้าก็ได้มันรู้สึกว่าการที่ตัวละคร2ตัวนี้ออกมาเนี่ยมันไม่ได้มีจบดราม่าได้ง่ายๆแน่นอนมันดูสุกไปเรียบร้อยแบบมีความสุขไปเรียบร้อยตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 6เนาะมันเตรียมจะมีดราม่าแหละแต่มันจะเข้ามาแบบไหนหรือตัวละครจะแก้ปัญหาแบบไหนอันเนี้ยต้องรอดูนะครับผมก็รู้สึกว่าโอเคเลย EP นี้รู้สึกว่าโอเคมากๆส่วนเรื่องเลิฟซีนเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำถึงทำดีทำต่อไปนะครับผมโอ้เลิศโอ้รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ต้องแบบอีโรติกขนาดเห็นก้นเห็นนู่นเห็นนี่นะแต่คือแค่นี้มันละมุนมันแบบละมุนดูดีเรารู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยอ่ะมันรู้สึกแบบมันคือความจริงความกินใจความรักกันจริงๆอะไรเงี้ยมันมีความนุ่มนวลอยู่ในนั้นซึ่งเรารู้สึกว่าโอ้เก่งนักแสดงโอเคเลยนะครับเล่นออกมาได้ดีมากในฉากเลิฟซีนเนาะแล้วก็เอามาเป็นมุกขำๆด้วยเลิฟซีนแล้วก็มีการแบบมาแซวกันระหว่างตัวกอเองหรือเฟื่องนครอะไรก็มาแซวกันได้แล้วอีกอย่างนึงที่ชอบมากคือตอนที่ตัวเฟื่องนครเขาเปิดกว้างมากว่าถ้าอยากจะลุกเราก็ลุกได้นะไม่จำเป็นต้องแบบเป็นรับให้เราเสมอไปเพราะเราเป็นอะไรก็ได้รู้สึกว่าสำหรับเขาความรักครั้งนี้มันสำคัญกว่าที่เป็นคุณนะโดยไม่สนใจว่ารสนิยมทางเพศหรือเรื่องบนเตียงมันจะเป็นแบบไหนเราเข้าใจมากๆเลยเพราะเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันบางทีมันไม่มีอะไรหรอกครับที่ว่าตายตัวหรือไม่ตายตัวเพราะว่าบางทีเรารักกันนะฮะมันก็คงไม่ต่างกับผู้ชายผู้หญิงที่เขารักผู้หญิงบางคนหรือรักกันแล้วเสร็จแล้วไม่เคยมีเซ็กส์เลยเพราะว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าถ้าใครคนนึงไม่ชอบเซ็กส์หรือรู้สึกว่าใครคนนึงแบบไม่ได้คบกันเพราะเซ็กส์มันเป็นอะไรที่เป็นปกติและ normally มากๆนะคะที่เราไม่จำเป็นต้องคบกันด้วยเซ็กส์เพราะฉะนั้นถามว่าเซ็กส์คือส่วนสำคัญไหมสำคัญกับชีวิตคู่ประมาณนึงแหละแต่ถ้าเขาเปิดกว้างได้แบบเนี้ยบางทีมันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันเดินต่อได้ง่ายขึ้นนะฮะถ้าคุณสตริกเกินไปว่าฉันต้องเป็นรุกตลอดการฉันต้องเป็นรับตลอดการมันอาจจะกลายเป็นว่าคุณอาจจะหลงลืมไปก็ได้ว่าความสัมพันธ์แท้จริงแล้วมันอาจจะมีอย่างอื่นที่สำคัญกว่าเรื่องเซ็กส์ก็ได้นะฮะคุณอาจจะเสียคนหนึ่งที่คุณรักมากๆได้ดีกับคุณมากๆไปเพราะแค่เรื่องเซ็กส์ก็ได้เพราะฉะนั้นเราว่ามันอยู่ที่คุณแหละว่าคุณจะเลือกแบบไหนซึ่งเรารู้สึกว่าการที่มันเป็นแบบนี้ทำให้เห็นว่าเขาเขียนบทได้ครอบคลุมดีว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีรุกชัดเจนหรือรับชัดเจนบางครั้งใครมันก็จะเป็นแบบไฮบริดก็ได้มันจะครึ่งกลางๆก็ได้แต่มันขอให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันขึ้นอยู่กับใครมากกว่าว่าคุณทำแบบนี้กับใครได้แค่คนเดียวเท่านั้นหรือเปล่าหรือคุณทำแบบนี้กับใครคนที่คุณรักหรือเปล่าแค่นั้นเองเลยชอบมากๆนะในการที่เขาให้เห็นมุมมองอีกมุมหนึ่งว่าจริงๆมันไม่ต้องมีรุกกับรับหรอกบางคนนะอันนี้จริงๆสังคมของเกย์เนี่ยรุกบางคนสาวกว่ารับอีกนะดูแบบโอ้โหทำไมรุกแบบสาวจังวะแต่จริงๆเขาเป็นรุกนะโอ้ทำไมคนนี้เขาดูแมนแต่เขาเป็นรับนะเพราะฉะนั้นมันคือเรื่องบนเตียงอะค่ะที่เราไม่ได้มาพูดกันว่าเขาจะเป็นอะไรแต่สองคนเขาจะรู้กันเองว่าเขาจะเป็นแบบไหนแล้วเขาจะปรับจูนกันยังไงในเมื่อเรารักคนตรงหน้าไปแล้วอะครับผมบางทีมันก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะที่จะต้องแบบว่ายอมรับในสถานะว่าถ้าสมมติว่าเป็นรุกกับรุกเจอกันคบกันได้ไหมหรือรับกับรับสองคนเจอกันได้ไหมมันก็ต้องดูแหละว่าในเมื่อมันมีอย่างอื่นชดเชยกับความสัมพันธ์นั้นหรือเปล่าแล้วความสัมพันธ์นี้มันดีพอหรือเปล่าที่เราจะยอมแลกกับเรื่องนี้บางทีมันก็ต้องคุยกันต้องตกลงกันเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าอันเนี้ยชอบที่เขาให้เห็นมุมมองว่ามันเป็นปกติมากเลยแล้วก็จริงใจพอที่จะบอกว่าน้องนะถ้าน้องต้องการแบบอื่นบอกพี่ได้พี่เป็นได้หลายแบบให้น้องได้ขอแค่เป็นน้องก็พอแล้ว
มันเลิศชอบแล้วก็สุดท้ายก็คือไม่ได้คงเหรอคะกินไข่เจียวก็คือไม่ได้กินแล้วไข่เจียวถ้าทำมาแบบไหนคงจะด่านะเป็นรูปหัวใจเล็กๆอันเล็กๆน่ารักคือเป็นเราคงแบบว่าช่วยทำไข่เจียวให้อิ่มด้วยอย่าจริงไข่เจียวแบบอิ่มๆไม่ใช่ไข่เจียวเป็นรูปหัวใจจ้ะหิวจ้ะตื่นเช้ามามันใช้แรงไปเยอะเอามาคืนเราก็อยากจะกินข้าวไข่เจียวเข้าใจด้วยนะหรือกุหลาบเนี่ยโอ้โหก็ช่างไปโรยนะเหมือนเธอรู้ว่าเธอจะได้เขาคืนนี้ช่างโรยช่างจุดเทียนโอ้โหไม่อยากจะแซวนะบางทีมันก็แบบมีอะไรบางทีก็โอเวอร์โหลดเกินไปนิดนึงมันก็ unexpected ละกันสิ่งที่ตัวของกรมเขา unexpected ใช่ไหมว่าอีพีนี้เขาไม่คิดเลยว่าเขาจะรักพี่เฟื่องนครได้ขนาดนี้อันนี้ก็คือ unexpected เหมือนกันว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีอะไรกันทั้งวันทั้งคืนได้ขนาดนี้โอเคครับวันนี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับผมพูดคุยขำๆกันนะครับผมส่วนใครคิดถึงประเด็นไหนบางทีไม่สามารถจะพูดทุกประเด็นให้มันละเอียดขนาดนี้ได้เนาะมันมีเวลาที่จำกัดนะครับผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงรู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีประเด็นแบบนี้ทั้งในสังคมของเราใกล้ตัวเราคนใกล้ตัวเรามันอยู่ที่ว่าทุกคนจะตกผลึกเรื่องนี้ออกมาเป็นแบบไหนนะครับผมแต่เชื่อเสมอว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือสิ่งที่ดีที่สุดกับตัวเองนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองแล้วก็จงเลือกไปเถอะครับแต่ถ้าสิ่งนั้นมันทำร้ายคนอื่นหรือมันไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือมันไปมีผลต่อความรู้สึกของคนอื่นโดยที่คุณไม่รู้ตัวบางครั้งการที่คุณเลือกที่จะ say yes หรือ say no มันอาจจะมีผลกระทบต่อความรู้สึกของใครสักคนหนึ่งแล้วก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นน่ะมันอยู่ที่ตัวคุณแล้วแหละเป็นคนตัดสินว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนวันนี้ฝากไปแค่นี้ครับผมขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวเราเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ EP ที่ 8 เฟื่องนครบ๊ายบาย